ญี่ปุ่นเราคือสกินแคร์แบบเอามาน้อยมากเพราะว่าขี้เกียจแบกมันหลายสิ่งอย่างแต่จริงๆแล้วก็ใช้ไม่ได้หลายอย่างจริงๆก็ใช้ตามเดิมๆที่เคยแบบทำคลิปสกินแคร์ไปเรื่อยคลิปนี้ไม่ได้สปอนโดยใครใดๆเป็นพิเศษมุมภาพแบบเหมือนคลิปสปอน อันนี้เป็นโทนเนอร์ที่เราแบ่งแยกมาคือว่าตัวนี้จริงๆอยากจะเปลี่ยนโทนเนอร์แต่ก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรดีเพื่อนมีแนะนำไหมอันนี้มันเป็นแบบช่วยความชุ่มชื้นอะรอบนี้ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนอกจากผลิตภัณฑ์เพิ่มความชุ่มชื้นเพราะว่าอากาศเย็นแล้วมันผิวจะแห้งมากๆตอนเช้าเราไม่ใช้โฟมล้างหน้าล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวแล้วก็โทนเนอร์เพื่อเช็ดแบบพวกความมันอะไรนี้ออกนิดหน่อยมันก็ไม่ค่อยออกหรอกแต่ก็แบบเหมือนคลีนพื้นผิวหน้าให้ใส่สกินแคร์ได้นะอันนี้คือไอครีมที่ไม่ได้ช่วยเรื่องใต้ตาสีดำหรืออะไรเพิ่มความชุ่มชื้นเฉยๆนี่จะมีของญี่ปุ่นอีกอันหนึ่งของซานะนะแต่ไม่ได้เอามาเพราะหลอดยาวก็เลยเอาน้องอันนี้มาเพราะก็ใช้อันนี้อยู่ปกติแล้วแบบว่าตอนกลางวันจะใช้อันนี้คือจะใช้น้องอันนี้รอบนี้มาก็จะซื้อติดกลับไปอยู่เพราะอันนั้นเนื้อเหมือนเขาจะหนากว่าแต่อันนี้แบบว่าเนื้อบางกว่าแต่เนื้อจะได้ไม่เป็นคราบนะเสร็จ1 2คือนี้นี่เซรบีปกติที่ไทยแล้วไม่ใช้นีทาหน้าเลยนะเพราะว่ามันเข้มข้นแบบมากเลยเอามานี่เพื่อจะใช้ให้มันหมดอนาถมากออกมาลูกมันจะหมดแล้วนี่ยังมีอยู่สามารถบีบเป็นแปรงสีฟันได้เนี่ยทาไปป้องกันหน้าแห้งแล้วทาเริ่มไม่ติดนะเพราะว่าที่นี่มันอากาศเย็นมากทาไปค่ะเราจะมาก้มตัวก้มหน้ากันทำไมเนี่ยหน้าแก้มตรงเนี้ยรอยแห้งเริ่มแห้งเพราะว่าปะทะลมปะทะแดดรอให้นางซึมนิดนึงคือแล้ววันนี้เป็นครีมเราจะมีตัวที่เป็นเนื้อเบากว่านี้คือเป็นเซรั่มนะอันนี้แบบเวลาอะไรแห้งมากๆมือแห้งมากๆหรือแบบขาหรืออะไรเราก็จะใช้รุ่นครีมอันเนี้ยมันทาเพราะมันช่วยได้ดีจริงๆตัวเซรั่มก็ทาช่วยได้ดีเหมือนกันหมดแล้วสกินแคร์ไม่แค่นี้แล้วจบด้วยกันแดดอันคนดีคนเดิมเราใช้จริงๆเนี่ยแหละเรามีใช้อยู่แบบ3-4ตัวเลยนะของญี่ปุ่น2ตัวแล้วก็มีของไทยอันนี้จะหมดแล้วจะพกแต่ของที่จะหมดมาเพราะเราจะได้ทิ้งน้องไว้ที่นี่ได้ไม่ต้องเอากลับ นักกระเป๋านี่พอไหมที่พกอันนี้มาเพราะว่าแบบน้องตัวเล็กขึ้นเครื่องได้อะไรเงี้ยว่าไว้ทาบนเครื่องเพราะว่าเวลาเราไปสนามบินอะเราจะไม่แต่งหน้าไปอาจจะทาแค่แป้งฝุ่นทีเดียวแล้วก็ขึ้นเครื่องใช่ไหมนั่งเครื่องมา5-6 ชั่วโมงแล้วก็นอนไป1 ชั่วโมงก่อนแลนดิ้งแล้วก็จะเช็ดหน้าตรงที่นั่งอะแหละทาพวกมอยเจอไรเซอร์กันแดดแล้วก็แต่งหน้าบนเครื่องก่อนแลนไม่งั้นถ้าเราแต่งตั้งแต่แบบอยู่ไทยอะไปถึงก็คือยมค่ะนี่เสร็จแล้วเห็นไหมคิ้วเขาเลยโอเคเดี๋ยวเราสกินแคร์แล้วก็กันแดดนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อกล้องอยู่ตรงไหนเนี่ยมองงงไปหมดละอันนี้มันมีอีกแล้วเวอร์ชั่นเที่ยวญี่ปุ่นแบบแต่งแบบที่เราเที่ยวทุกๆวันที่ทุกคนเห็นกันในรูปในวอล์กนะคะเราพกเครื่องสำอางน้อยชิ้นพกมาแค่แบบ1 กระเป๋านี้เพราะว่าเราขี้เกียจแบกเราจะได้แบกของอื่นกลับบ้านเริ่มไม่พูดเยอะนี่เป็นพัมเมอร์สภาพอนาถใจมากพัมเมอร์ของบอบบี้บราวน์เรียกว่าพัมเมอร์ไหมนะเราแต่งหน้าตั้งแต่แบบหลายชั่วโมงหมายถึงว่าแต่งหน้าเราต้องอยู่ข้างนอกหลายชั่วโมงเพื่อความแบบอยู่ทนของเครื่องสำอางเราก็ไม่รู้นะยี่ห้ออื่นเป็นไงแต่ว่าเราใช้อันนี้แล้วมันก็โอเคตอนอยู่ที่นี่ก็ไม่หยาไม่อะไรแต่ถ้าอยู่ไทยแต่งหน้าประจำวันเราจะไม่ใช้พวกเมคอัพเบสเลยเพราะขี้เกียจ อะไรต่อใต้ตาของเราใช้อันนี้อันเดิมสภาพแบบไม่ไหวแล้วแต่วันนี้จะลอง
อันใหม่ อันนี้จริงๆเป็นบรัชสำหรับทาแก้มนะคะ แต่ว่าแป๊บน้องเป็นสีแบบแดงๆ ก็เลยเอามาทาใต้ตาก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ แต่เมื่อวานเราไปช็อปมาแล้วก็เจออันนี้ อยู่ไหนนะอ๋ออันนี้ของวิเซ่นะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น เขาทำมาแบบใช้ใต้ตาเลยแบบ แต่จริงๆสีเนี้ยคือน่าจะไม่รอด สีแดงอันนี้สำหรับปกปิดรอยดำได้ หรือว่าใช้ใต้ตา ลองดูแล้วกันประเดิมเลยไม่เคยใช้เนี่ย มันจะแคกใต้ตาเราไหมนะ แต่เนื้อก็นุ่มๆอยู่โอ้มันสีงี้ รอดไหมเนี่ย อ่ะมาดูลองดู เพราะปกติเราใช้ถ้ามันจะแบบว่าสีมันจะแดงเหมือนซอมบี้จะแปลงร่างอะมันเป็นออกชมพูอะโดนจะช่วยไหม คือทาได้ยัง ทาแล้วแหละเอาคือไม่รู้ว่าอันเนี้ยคอมโบกับคอนซีลเลอร์เราอะมันจะแคร็กไหม แต่อันที่ใช้อยู่อันเนี้ยมันแบบมันโอเคมันไม่ตกร่องไม่อะไรเลย แต่คอนซีลเลอร์เขาเราไม่น่ารอดนะดูดิรอดไหม ก็เหมือนจะได้นะไหนลองถ้าไม่รอดก็ย้ายค่ายกลับไปค่ายเดิม มันขาวอ่ะ ขาวไปเนี่ยทุกคนจะคอนซีลเลอร์ขาวเบอร์ไหนสำหรับใต้ตาเพราะว่าอันนี้ขาวไป เราย้ายค่ายกลับไปค่ายเดิมดีกว่าลงกับเกาหลี The same อันนี้จริงๆเขาเขียนว่าเหมือนเป็นคอนทัวร์เบจิคือคอนทัวร์เบจเป็นสีชื่อสีมันเข้มสำหรับผิวบ้านคนบ้านเขาแต่ว่ามันพอดีสำหรับผิวเราก็เลยมาทาใต้ตาเนี่ยเราจะมีร่องตรงเนี้ยแล้วถ้าแบบมันจะไม่รอดคือมันจะกองมันอยู่ตรงร่องมันอะป้ายไปให้ทั่วไปจบที่คอนซีลเลอร์ต่างๆนะคะเราจะไม่ลงรองพื้นหรืออะไรแค่นี้พอต่อไปเป็นเกี้ยมใช้อันนี้ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเดี๋ยวมันอ่อนเองทุกคนเชื่อเราเพราะเดี๋ยวต้องลงแป้งไงลงเลยคิวส์ไดโซปเน่าๆของเราแต่เราไปเจอเมื่อวานมาอยากลองของเคสคือทุกคนรู้จักที่เขียนคิ้วเคสอยู่แล้วแต่เราไม่เคยใช้เพราะว่าเราขี้เกียจใช้แบบฝุ่นแบบจิ้มจุ่มแบบเนี้ยมันช้า สำหรับเราว่าเราไม่ใช่คนเขียนคิ้วเป็นไงแล้วก็ใช้เจ้าดินสอเนี่ยขูดไปแค่แบบช่วงกลางคิ้วถึงหางคิ้วแล้วก็เอาแปรงปัดจบเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์สีเลือกก็ไม่เป็น แล้วลองซื้อมาเดี๋ยวดูซิมันจะเป็นยังไงแล้วก็สีไม่เข้ากับคิ้วเราอีกหรือเปล่าใช้ยาก แล้วยังไงช่วยด้วยไม่ถนัดอ่ะทุกคนไม่เคยใช้อย่างเงี้ยแต่เราจะปัดคิ้วให้อ่อนกว่าแบบสีผมแล้วนะมันจะได้ทำให้หน้าแบบดีเอาพอไหมเหมือนเขียนหรือยังเหมือนไม่เขียนอยู่ดีไม่เป็นไรเราแก้เกมด้วย แปรงเดิมขอหน่อยแต่จริงๆคิ้วเราคือเนี้ยคือจบแล้วแต่เราไปช็อปของมาแล้วก็อยากลองใช้ดูอันนี้เป็นที่ปัดคิ้วของเคสทุกคนน่าจะเคยเห็นถ้าใครแบบใช้ที่เขียนคิ้วเคสอยู่แล้วก็จะรู้จักตัวมาสคาร่าคิ้วของเคสนะครับเข้าปัดไปคิ้วสีน้ำตาลออกอมเทาต่างไหมสองข้างไม่ต่างพอเขียนคิ้วไม่เป็นก็ไม่ต้องเขียนเยอะค่ะ ลงแป้งสัก1 รอบก่อนใช้แป้งฝุ่นอันนี้จะเป็นแป้งที่เราใช้พกพาคือน้องจะอยู่ในนี้เวลาพกมาจากต่างประเทศก็คือเอามาแต่อันนี้อันเดียวแล้วก็ใช้จุ่มทุกอย่างที่มีบนโลกวันนี้เราควรจะปัดแป้งก่อนปัดคิ้วปะ เพราะว่าปัดคิ้วไปแล้วเราปัดแป้งคิ้วมันจะขาวดิไม่เป็นไรปัดใหม่ก็ได้คือขอลงแบบแป้งเบสไว้หน่อยเพราะว่าบางทีเราแต่งตาแล้วมันเลอะเทอะข้างล่างถ้ามีแป้งอยู่ชั้นหนึ่งมันจะแบบไม่เกาะผิวมากแบบเช็ดออกง่ายนี่ท
าไปครึ่งวันมันก็หายไปแล้วอันนี้ ขี้เกียจพกพาเลตอายแชโดว์มา แต่ขนตารอบนึงเพื่อที่หนังตาที่มันแบบจิ้มลงไปมันจะแบบขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเราจะได้เขียนขอบตาค่ะเขียนขอบตาโดยใช้อันเดียวแคนมีตลอดไปเขียนตาแค่ตรงนี้แค่ประมาณค่อนมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ขอบตาด้านหลังชิดขอบที่สุดหางก็ใช้แปรงหัวตัดแบบตรงบางเกี่ยทำให้มันฟุ้งไปนิดหนึ่งดูเหมือนแต่งหน้าเยอะแต่พอมันไปอยู่ในกล้องมันจะหายไปหมด พอแล้วสำหรับเขียนตาต่อไปก็เราใช้แป้งโรลล่าเราจะใช้แบบอยากให้มันหนักขึ้นมานิดนึงสำหรับบนหน้าเราก็จะใส่อันนี้จะใช้ลงแค่แบบใต้ตาทีโซนอะไรเงี้ยเพื่อให้มันช่วยคุมมันกันหน่อยแต่ไม่รู้ช่วยไหมแล้วก็ใช้อยู่อย่างเงี้ยใช้เป็นสเต็ปแบบนี้แบบแค่นี้ใต้ตาทีโซนแล้วก็ปัดขนตาโดยแคนมีอันนี้จะเป็นแปรงหวีนะหน้าตาอย่างเงี้ยเขาจะมีสอนรุ่นคือแปรงแบบมาสคาร่าทั่วไปกับเป็นหวีเราใช้แล้วเคยถ่ายลงสตอรี่อ่ะมีน้องแบบทักมาถามว่าแบบใช้ที่ปัดขนตาอะไรก็คือตัวนี้แหละแต่มันยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าพอเลอะเลยเพราะว่าปัดไปอ่ะเขาจะแบบเกาะกันอ่ะใช้นี้ช่วยจับกลุ่มเขาให้ดีๆเป็นรุ่นหัวแปรงธรรมดาไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่จับก้อนเท่านี้หรือเปล่าใครเคยใช้บ้างแต่อันเนี้ยทดสอบไปแล้วโดยดิฉันอยู่ตั้งแต่7 โมงจนถึงเที่ยงคืนขนตายังอยู่แบบอย่างเงี้ยยังอยู่เด้งอยู่เลยอะข้างล่างแล้วก็ปาดไปเลยแล้วก็จะเป็นก้อนแบบนี้แล้วก็เกลี่ยใหม่ถ้าจับดีๆอ่ะน้องจะเลี้ยงเส้นแบบสวยงามมากในข้างนี้แต่ข้างนี้วันนี้ขนตาหักตอนดัดมีบางเส้นที่ทิ่มลงแล้วพอดัดใหม่มันก็เลยแบบหักนี่เห็นไหมคืออย่างเงี้ยอยู่จนถึงกลางคืนเลยเมื่อวานขนตาเด้งอย่างนี้เลยไม่ได้เติมไม่ได้อะไรด้วยนะไม่รู้เป็นเพราะอากาศหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่ไทยก็เด้งอยู่นะมันก็อยู่เกือบทั้งวันอาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้หนักจนแบบทำให้ขนตาเราหักลงมาต่อไปปากลิปไลเนอร์ของนี่ไม่มีช็อปแล้วเลยสั่งออนไลน์มาสีคือจะเหมือนสีปากเราแต่อ่อนกว่านิดนึงแล้วค่ะขอบแล้วก็เกินออกจากขอบไปอีกนิดนึงปากจะได้ดูใหญ่ขึ้นสำหรับปากเล็กแปรงทาลิปเกลี่ยนิดนึงเพราะว่าเนื้อเขาจะแห้งนะแห้งแต่ก็ไม่น่าแล้วก็โอเคเกลี่ยขอบเบนให้แบบว่าฟุ้งได้ประมาณนี้คือทริปนี้เราจะใช้แค่สเต็ปแบบนี้นะสำหรับทริปนี้มีอันนี้ลอแมนสีแล้วก็แตะไปอันนี้ก็ตรงนี้แปรงเดิมที่เช็ดแล้วเกลี่ยน้องออกมาอันนี้ทนอยู่นะรุ่นนี้ lasting จริงก็ last จริงๆอ่ะอย่าเม้มขยี้อ่ะจนทำให้เนื้อลิปพวกเนี้ยหรือลิปอะไรก็ตามบนปากมันแบบมันไม่สวยอ่ะเขาจะแบบจับก้อนโดยไม่ได้ตั้งใจแค่นี้
แต่นี่อยากลองท็อปด้วยลิปวีเซ่อันนี้เรามีสีที่มันไม่มีสีแต่อันนี้เป็นรุ่นที่มีสีแล้วก็มีกลิตเตอร์แบบอ่อนๆนิดนึงจากที่มองในหลอดแต่อันเนี้ยสีน่ารักดีแต่ขอลองท็อปด้วยอันนี้ได้ไหมไม่อยากป้ายเลยเดี๋ยวเปื้อนอ่ะป้ายเขียนตัวเองอันที่เป็นสีใสอ่ะเป็นแบบตัวยอดฮิตของเขามากเพราะว่ามันจะทำให้แบบปากดูอบเอ็มอะฮะอันนี้สีเป็นนี้สีน่ารักลองถมด้วยนี้เรากลัวว่ามันจะทำให้ไปกวนทุกสิ่งอย่างระเบิดออกมาจังเลยไม่เป็นไรเราค่อยใช้ต่อเอานิดเดียวแล้วกันแค่นี้พอบนล่างตรงกลางแล้วกันนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่อ๋อมีอันนี้อีกอันนึงความวิงวิงมาด้วยกันไม่ได้มาด้วยกันซื้อแยกกัน แต่ว่าเป็นแบรนด์เดียวกันใส่ใต้ตาจริงๆต้องใส่ก่อนปัดขนตาแต่ว่าลืมไม่เป็นไรเราซอกแซกเอาให้ตามันป๊อปอัพขึ้นมาทำให้ตาดูเด่นขึ้นมาแต่มีคนบอกว่าเหมือนร้องไห้รอเวลา มาแตกไม่เป็นทรงเลยประมาณนี้ค่ะหน้าเป็นประมาณนี้วันนี้จะเป็นยังไงไม่รู้กล้องอยากเห็นยังเลยขอส่องเลยใช้กล้องหลังถ่ายนะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปแต่งตัวให้ดูว่าวันนี้ใส่ชุดอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายเอาท์ฟิตให้ดูทุกคนให้ทุกคนดูนะคะว่าทริปนี้เราใส่อะไรบ้างเผื่อคนแบบว่าหน้าหนาวมาจะได้แบบว่าชุดไหนจะรอดอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ตอนนี้อากาศ-3แต่ฟิลไลท์-5ใน iPhone นะตอนนี้มีแค่3ชั้นคือเป็นอันนี้ของซาร่าเป็นเหมือนเป็นดาวแจ็คเก็ตแต่แบบหนามากหนาแบบคืออยู่อันนี้คืออุ่นเลยแล้วก็มีเป็นสเวตเตอร์แวนแล้วข้างในก็ใส่เป็นแค่ใดๆไม่ได้ใส่ฮีทเทคกว่านี้เพราะว่าขี้เกียจ เป็นใส่มาจากไทยเป็นเสื้อเหมือนเป็นผ้ายืดธรรมดาแต่เป็นแขนยาวใส่กางเกงนี่ยูนิโคลข้างในบุคคลอันนี้อุ่นมากใครที่มาเที่ยวเมืองหนาวแนะนำให้ซื้อคืออันนี้ดีมากมีขนข้างในอยากให้ดูเป็นนี้เห็นไหมไม่รู้เป็นขนอย่างนี้คือแบบนี้อยู่เลยอะแล้วรองเท้าอันนี้คือเป็นรองเท้าสำหรับหน้าหนาวหิมะนะคะของโคลัมเบียอันนี้เช่ามาถ้าใครแบบไปเที่ยวเมืองนอกที่เป็นเมืองหนาวอ่ะแล้วไม่อยากซื้อรองเท้าทุกทริปอะไรอย่างเงี้ยก็เช่าก็ได้อันนี้1,000 กว่าบาทเองในเมืองไทยเราก็มีร้านเช่าเครื่องกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผ้าพันคอข้างในเป็นขนเป็นเหมือนที่เขาใช้เล่นสกีเอามาปิดอย่างเงี้ยได้ถ้ามันหนาวเกินแล้วก็หมวกที่ปิดหูได้ ซื้อมาจากแอปส้มนะอันนี้ก็ซื้อมาจากแอปส้มคือราคาไม่แพงนี่ครับวันนี้วันแรกก็ประมาณนี้กี่ว่าเดี๋ยวเจอกันวันต่อไปนี่ค่ะแล้ววันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าเมื่อวานก็เลยใส่น้อยเนี่ยแค่นี้ คิดแค่นี้อยู่วันนี้มีข้างในสุดจะฮิตเทคอัลต้าวอร์มนะยูนิโคลแล้วก็มีอันนี้เป็นเกือบจะไหมพรมบางๆอันนี้เป็นผ้าฟรีซของยูนิโคล มีเสียงอีกาแล้วก็อันนี้เป็นถุงมือแบบแค่นี้เราเอามาใส่เพราะว่าลดรอยต่อที่มันเป็นช่องว่างตรงนี้เฉยๆแล้วก็จริงๆอันนี้ใส่มาตอนเช้าแล้วก็รู้สึกร้อนก็เลยถอดออกไปแล้วก็เลยผ้ามันคอค่ะมาไว้พรมก็กางเกงอันนี้ข้างในเป็นขนอุ่นเลยโอเคอยู่แต่ข้างในก็มีฮีทเทคอัลต้าวอร์มอยู่อีกตัวนึงแล้วก็รองเท้าเดิมมีคู่เดียวที่นี้นะครับอันนี้อยู่บนยอดเขาเราชาวแก๊งมารวมตัวกันค่ะฮัลโหลเอาฟิตออลดีแล้วกันนะไหนๆก็จะออกไปข้างนอกวันนี้ไปโนบริเวสึมาอากาศจำไม่ได้เท่าไหร่เลยมันจะติด-3หรือไงนี่แหละเป็นอย่างนี้เป็นประมาณนี้ฮะกางเกงไม่เห็นกางเกงผ้าแต่ข้างในมีฮีทเทคแบบอัลต้าวอร์มเราใส่ถุงเท้านีโคฮีทเทคทุกวันเลยตอนแรกคิดว่าจะเอาไม่อยู่แต่ไปมารอดเพราะว่าไม่รู้มันรอดได้ไงไม่รู้ มันคงคิดมาแล้วว่าทำอะไรให้มันรอดแต่ว่ามันบางมากเลยทุกคนแต่อาจจะด้วยรองเท้าเรามันเป็นแบบว่ารองเท้าสำหรับแบบวินเทอร์ด้วยมันก็เลยอุ่นประมาณนึงแล้วก็ถุงเท้าที่แบบเอาอยู่ในโคที่เป็นรุ่นฮีทเทคนะมันบางมากแต่มันยังรอดอยู่ในสุดเป็นอัลต้าวอร์ม
ยูนิโคแล้วก็ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยมันโลกขึ้นมาอีก มันเป็นเสื้อเป็นแบบไม่รู้ช่วยอะไรไหมแต่เป็นแบบว่าคล้ายๆรองจอนแบบบาง ก็เป็นเสื้อกล้ามข้างใน เพราะว่าเรารำคาญช่วงนี้มันแบบมันอึดอัด แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้เป็นของมูจิเป็นของผู้ชายด้วย เราไปเจอมารุ่นผู้หญิงมันแบบมันไม่มีซิปผ่าหน้า เราก็เลยรู้สึกว่ามันจะแบบถอดยากอะไรเงี้ยเผื่อจะถอดแบบระหว่างวัน ก็เลยใช้อันนี้ติดไปหายไปไหนข้างนึงไม่รู้ อันนี้อันเดิมเพราะว่าขี้เกียจใส่ถุงมือในการเพราะว่าเราถือกล้องบ่อยต้องถ่ายรูป อันนี้ก็ใส่อย่างนี้เอา แต่มันไม่กันน้ำนะ ถ้าใครจะแบบว่าไปโซนหิมะเยอะๆเราต้องจับหิมะอันนี้ไม่แนะนำเป็นพวกถุงมือที่เป็นผ้ากันน้ำแล้วก็ผ้าพันคออันเดิมใช้อยู่อันเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนแหละ ไปยัดมันเข้าไปได้ไม่ลุงลังออกมานี่ทุกคนถ้ายัดแบบนี้มันทำเป็นฮูดได้ด้วยนะเห็นไหมแบบนี้แล้วนี่มันสามารถดึงขึ้นมาเป็นฮูดได้ นี่ทำไมถ้าหนาวก็ดึงขึ้นมาปิดหูได้เนี่ยยัดมันเข้าไปข้างในนี้แต่เราจะยังไม่ดึงขึ้นมามีหมวกน้อยของเราอันนี้เราใส่หมวกนี้เพื่อปิดหู ซึ่งลมพัดมันก็ปลิวออกไปอยู่ดี ถ้าเป็นเสื้อโค้ทอันนี้เมื่อตอนกลางวันเราใส่แต่ตอนเย็นคิดว่าอาจจะไม่ใส่แล้วเนี่ยเพราะว่ารำคาญมันลุงลังเหลือเกินไปเด็กอ้วนแล้ว แล้วก็รองเท้าคู่เดิมให้ดูชัดๆมันคือแบบนี้อันนี้มันกันน้ำหิมะมันไม่เปียกแล้วก็ข้างในเป็นขนนุ่มดีนะมันไม่เมื่อยเท้าเราไม่กล้าสั่งเน็ตที่มันเป็นรองเท้าแบบบูทอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราเคยซื้อแล้วมันเมื่อยมากๆรอบนี้ก็เลยลองหาเช่าแล้วกันนะหมดแล้วชุดนี้วันนี้แต่ตอนเย็นคือว่าจะถอดตัวนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบายนี่ประกาศลบต้นแล้วก็เลขตัวเดียวแบบ1 เดียวสุดคือแบบอาจจะ1จริงๆเราใส่อันนี้ออกมาจากบ้านโอ้ยน่ารักมากเลยของซาร่าเห็นไหมเป็นอย่างนี้อุ่นหัวมากแต่ว่าอันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ก็เลยเอามาใส่ มันเป็นฮูดแบบว่าเป็นชิ้นเดียวนะครับมีผ้าพันคอข้างในใส่วันนี้ใส่ฮิตเทค2 ตัวอัลเตอร์วอร์มแล้วก็เป็นฮิตเทคแบบรองจอนหนาๆอันหนึ่งรองจอนหนาๆใส่อันในสุดเพราะว่ามันตัวเล็กกว่าตัวนี้จริงๆควรจะใส่อัลเตอร์วอร์มในสุดแต่ไม่เป็นไรเอาอยู่เหมือนกันมีใส่ตัวนี้ที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็ถุงมือเดิมกางเกงยีนเพิ่งซื้อมารองเท้าเดิมแล้วก็กระเป๋า เพิ่งซื้อมาจากวีโก้นะคะนี่จะเป็นแบรนด์แอมวีโก้หรือเปล่านี่ทั้งตัวเลยนะคะวันนี้ชุดประมาณนี้หมดแล้วมั้ง